จากตำนานความหวาดกลัวสู่เทศกาลฉลองวันขึ้นปีใหม่ตามธรรมเนียมพุทธนิกายมหายาน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรู้หรือไม่คะว่าเทศกาลฉลองของผู้คนในวันขึ้นปีใหม่ของประเพณีจีนเคยเป็นตำนานความหวาดกลัวของผู้คนมาก่อนแสงธรรมนำใจจะพามาย้อนตำนานโบราณตรุษจีนกันค่ะวันตรุษจีนถือเป็นวันปีใหม่ตามปฏิทินจีนนับได้ว่าเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดสำหรับคนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนเป็นอย่างมากสิ่งที่เรามักพบเห็นเป็นประจำในเทศกาลตรุษจีนคือการประดับประดาตกแต่งบ้านเรือนและสถานที่ต่างๆไปด้วยสีแดงซึ่งตามความเชื่อของวัฒนธรรมจีนได้ยกสีแดงให้เป็นสัญลักษณ์ของความมงคลมีความโดยทั่วไปถึงความมั่งคั่งร่ำรวยมีสุขตลอดทั้งปีอย่างที่รู้กันว่าการจุดประทัดในวันตรุษจีนเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความมงคลความเจริญรุ่งเรืองแต่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าการจุดประทัดยังแอบซ่อนด้วยตำนานลี้ลับที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์นองเลือดอย่างตำนานปีศาจเหนียนสัตว์ร้ายที่ออกอาละวาดในทุกวันตรุษจีนเหนียนเป็นสัตว์ประหลาดหัวมีขนรุงรังลำตัวใหญ่กว่าสิงโตถึง2 เท่ามีเขี้ยวที่ยาวและคมดูร้ายเป็นอย่างมากอาศัยในทะเลลึกเป็นเวลายาวนานทุกปีพอถึงวันสิ้นปีก็จะปีนขึ้นฝั่งมาอาละวาดทำร้ายผู้คนและสัตว์เลี้ยงเพื่อไล่ล่าจับกินเป็นอาหารจนทำให้ผู้คนหวาดกลัวกันมากสวรรค์จึงลงโทษเหนียนโดยคำสาปทำให้แข็งกลายเป็นหินเจ้าสัตว์ประหลาดดุร้ายในตำนานจีนโบราณนี้โดดเดี่ยวในทะเลมืดเป็นเวลานานมันมักจะขึ้นฝั่งทุกสิ้นปีจันทรคติเพื่อออกล่าอาละวาดและทำร้ายชาวบ้านดังนั้นก่อนวันส่งท้ายปีเก่าชาวบ้านทุกคนจะหนีไปยังภูเขาที่ห่างไกลเพื่อหลีกเลี่ยงปีศาจร้ายในวันที่หมู่บ้านไม่เหลือใครแล้วจู่ๆก็มีชายชราเร่ร่อนรูปร่างสูงโปร่งในตาคมกริบมือข้างหนึ่งมีไม้เท้าพยุงเดินทางเข้ามายังหมู่บ้านแห่งนี้และเคาะประตูบ้านของชาวบ้านเพื่อขออาหารประทังชีวิตแต่ใครจะอยู่ให้ปีศาจมาทำร้ายล่ะจริงไหมคะขณะที่เดินไปเรื่อยๆเขาได้พบกับบ้านของหญิงชราท่านหนึ่งและขอข้าวประทังชีวิตจากเธอจากนั้นก็ถามสิ่งที่เขาสงสัยตั้งแต่เดินเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้วันนี้ปีศาจเหนียนจะบุกมาคนอื่นๆจึงพากันหนีไปหมดหญิงชราตอบกลับอย่างเหนื่อยหน่ายแต่เธอคิดว่าตัวเองแก่เกินจะหนีทันจึงปักหลักอยู่ที่นี่เมื่อชายชราได้ยินเรื่องของสัตว์ร้ายตนนี้ทำให้เขาเอ่ยปากขอพักอาศัย1 คืนและช่วยกำจัดปีศาจเพื่อตอบแทนบุญคุณตกดึกก็ถึงเวลาที่ปีศาจเหนียนจะเข้ามาอาละวาดในหมู่บ้านแห่งนี้ไฟของบ้านทุกหลังกลับปิดมืดทุกดวงมีเพียงบ้านหลังเดียวที่เปิดไฟสว่างไสวใช่แล้วนั่นคือบ้านของหญิงชราเมื่อมันเห็นว่ามีคนอาศัยอยู่มันจึงพุ่งตรงไปที่บ้านหลังนั้นแต่เมื่อจะก้าวเข้าบ้านมันได้มองเห็นกระดาษสีแดงที่แปะอยู่เต็มบ้านและมีเทียนวางอยู่เต็มไปหมดปีศาจเหนียนก็เริ่มกลัวขึ้นมาทันทีหลังจากนั้นไม่นานเสียงของประทัดก็ดังขึ้นปีศาจเหนียนตกใจเป็นอย่างมากในขณะเดียวกันชายชราลึกลับก็เดินออกมาด้วยชุดสีแดงสดคำรามและหัวเราะอย่างสะใจเสียงหัวเราะชวนขนลุกนี้ทำให้ปีศาจเสียสติและวิ่งหนีไปวันรุ่งขึ้นชาวบ้านได้เดินทางกลับมายังบ้านเกิดพวกเขาต่างก็ต้องพบกับความแปลกใจว่าทำไมบ้านเรือนจึงไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยหญิงชราจึงได้อธิบายว่าเป็นเพราะชายชราขอทานที่ปกป้องหมู่บ้านเราชาวบ้านจึงพากันไปเอ่ยคำขอบคุณกับเขาที่บ้านของหญิงชราและพบกับกระดาษสีแดงที่แปะอยู่เต็มบ้านมีการจุดเทียนอยู่รอบบ้านทุกคนจึงได้รู้ว่าปีศาจเหนียนกลัวสีแดงเสียงประทัดและไฟพวกเขาจึงยึดถือวิธีนี้ในทุกปีช่วงวันตรุษจีนและปีศาจเหนียนก็ไม่ได้กลับมายังหมู่บ้านนี้อีกเลยกล่าวได้ว่า
ตำนานของปีศาจเหนียนเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้คนหันมาสวมใส่ชุดสีแดงและทำให้มีการจุดพลุและจุดประทัดในวันตรุษจีนซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายจากปีศาจเหนียนเมื่อเวลาผ่านไปความเชื่อนี้ก็ได้กลายเป็นข้อปฏิบัติเพื่อเสริมสิริมงคลและทำให้ผู้คนรู้สึกอุ่นใจเหมือนมีเทพเจ้ามาปกป้องอย่างไรก็ตามแม้ว่าจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ความเชื่อและความศรัทธาที่ผู้คนยึดถือปฏิบัติในวันตรุษจีนดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนไปเลยและแท้จริงแล้วชายแก่ที่ปรับเหนียนก็คือเง็กเซียนฮ่องเต้ที่แปลงกลายลงมาเพื่อบอกวิธีการปรับเหนียนให้แก่ชาวบ้านนั่นเองเพราะมนต์สะกดเหนียนให้เป็นหินของท่านจะคลายลงทุกๆวันสิ้นปีตามประเพณีเทศกาลตรุษจีนโดยทั่วไปจะถือเอาคืนวันที่30 เดือน 12ในปฏิทินจันทรคติของจีนเป็นวันส่งท้ายปีเก่าส่วนวันที่1 เดือน 1คือวันชิวอีกหรือวันขึ้นปีใหม่หมายถึงวันแรกของฤดูใบไม้ผลิโดยปกติผู้คนจะเตรียมงานฉลองก่อน1 เดือนบ้านเรือนจะถูกทำความสะอาดตั้งแต่บนลงล่างของบ้านบริเวณหน้าต่างจะตกแต่งด้วยกระดาษสีแดงที่มีคำอวยพรเช่นอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา3 วันสำคัญในเทศกาลตรุษจีนตามธรรมเนียมโบราณเทศกาลตรุษจีนมักจะมีการเฉลิมฉลองกันนานกว่า15 วันแต่มีอยู่3 วันที่ถือเป็นหลักปฏิบัติกันมาโดยตลอดนั่นคือวันจ่ายเป็นวันที่ผู้มีเชื้อสายจีนออกไปหาซื้ออาหารผลไม้รวมทั้งเครื่องเส้นไหว้เพื่อเตรียมสำหรับพิธีการไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษวันไหว้ตามปฏิทินจันทรคติของจีนตรงกับวันที่30 เดือน 12หรือเรียกอีกอย่างว่าวันสิ้นปีโดยช่วงเช้ามืดเป็นการไหว้ไปเล่าเอียะหรือเป็นการไหว้เทพเจ้าต่างๆด้วยอาหารผลไม้เครื่องเส้นไหว้ส่วนตอนสายเป็นการไหว้ไปเปอร์บอหรือการไหว้บรรพบุรุษใช้อาหารคาวหวานหรืออาหารที่บรรพบุรุษชื่นชอบพร้อมเผากระดาษเงินส่งให้ผู้ล่วงลับและสุดท้ายในช่วงบ่ายเป็นการไหว้ไปฮ้อเฮียตีหรือไหว้ผีพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วโดยใช้ขนมเข่งขนมเทียนและเผากระดาษเงินกระดาษทองวันเที่ยวชาวจีนมักแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สวยงามและมีสีสันสดใสโดยเฉพาะสีแดงซึ่งเป็นสีมงคลชาวจีนนิยมพากันออกไปท่องเที่ยวและไปไหว้ขอพรญาติผู้ใหญ่รวมถึงงดการทำบาปเทศกาลตรุษจีนถือเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่และดำรงมาเนิ่นนานแต่เหนืออื่นใดคือสัญลักษณ์ของการมอบความสุขและการเชื่อมโยงผู้คนไว้จากรุ่นสู่รุ่นแสงธรรมนำใจขอมอบคำอวยพรซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดใช้อั่งเปาตัวไกด์อันมีความหมายว่าปีใหม่นี้ขอให้สมปรารถนามีแต่ความสุขโชคดีร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ